เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะมีสื่อสังคมออนไลน์ค่ะได้โพสต์คลิปหนึ่งนะคะที่มีการระบุว่าคาดการณ์พายุน้อยแผลงฤทธิ์ถล่มไทยซึ่งเรื่องนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าคำว่าพายุน้อยเนี่ยไม่ตรงตามหลักกรมอุตุนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาชี้แจงกรณีเรื่องของปมคำว่าพายุน้อยค่ะเพราะว่าจากที่มีการเผยแพร่คลิปผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์มีข้อความปรากฏบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ว่าแรงเกินคาดพายุน้อยแผลงฤทธิ์ถล่มไทยพยากรณ์อากาศ30พฤศจิกายนถึง5ธันวาคมนั้นกรมอุตุก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าข้อมูลนี้มีบางส่วนที่นำมาจากข่าวพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยผู้บรรยายมีเจตนาที่จะพยายามถ่ายทอดเป็นภาษาพูดที่คาดว่าจะสื่อสารให้เข้าใจง่ายมากขึ้นแต่ว่าการใช้ภาษาดังกล่าวก็อาจเป็นการสื่อสารที่ทำให้ผู้รับข้อมูลข่าวสารยิ่งมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนมากยิ่งขึ้น